สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะตัวละครใหม่เข้าเป็นทางด้านของชิโนบุยูอาร์นี่เองนะก็อย่างที่บอกไปแล้วแหละว่าตัวละครจะเข้าเนาะเป็นชิโนเป็นโดมะกับชิโนบุใช่ไหมแล้วก็บอกไปแล้วว่าให้ข้ามโดมะแล้วก็มาเอาชิโนบุแทนเพราะว่ามันเป็นตัวละครเมตากว่านะแล้วก็มันเป็นตัวละครซัพพอร์ตแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็คนปั้นค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเมตาต้องบอกก่อนว่าตัวละครเมตาส่วนใหญ่อะที่ใช้งานได้นานๆนะจะเป็นทางด้านของซัพพอร์ตกับแทงค์เพราะว่าดาเมจเนี่ยส่วนมากมันจะมีมาค่อนข้างบ่อยมากตัวละครดาเมจจะตกเมตาค่อนข้างบ่อยถ้าไม่ใช่ตัวละครที่เก่งจริงๆมันจะยืนเมตาได้ไม่ค่อยนานแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครซัพพอร์ตกับแทงค์ส่วนมากมันจะอยู่ได้ค่อนข้างนานมากๆเพราะว่าเหมือนนานๆเข้ามาทีนึงส่วนมากเขาจะอัดตัวละครดาเมจมาซะมากกว่าประมาณนี้ก็เดี๋ยวเนี่ยมาดูสกิลคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวมาดูรีวิวจากผู้เล่นคนอื่นเขาด้วยว่าเป็นยังไงนะนี่ก็ก่อนที่ไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดและสมัครของตัวเกม X7 Game ก่อนนะครับผมโอเคไปหลังจากกดลิงก์ใต้คลิปแล้วนะก็ต้องทำการโหลดทางด้านของตัวแอปของ X7 Game ก่อนนะครับผมใครเป็น iOS นะสามารถโหลดของ iOS ได้ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android ได้นะแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมไปได้เลยนะ Demon Slayer นะหาที่มันเป็นรูปมิสซิลี่อันนี้นะมันจะมีผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นรูปมิสซิลี่หรือว่าเป็นรูปของเนสโกะนะลองพิมพ์หาเข้าไปนะมันจะมีเวอร์ชันที่ลด99%ต้องเป็นเวอร์ชันนี้นะถึงจะลด 99% มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งจะไม่ได้ลดนะก็โหลดให้ถูกเวอร์ชันนะครับผมหลังจากกดเข้าเกมมานะเราจะอยู่หน้าจอหน้านี้เลยแล้วก็กดข้างล่างไปลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะหลังจากกด1ครั้งเนี่ยเราต้องทำการกรอกอีเมลของเราไปก่อนแล้วก็กดทางด้านของการรับรหัส6ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราสามารถไปก๊อปรหัส6ตัวมากรอกในช่องกรอกรหัสได้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบแล้วก็กดยืนยันตรงนี้เป็นการยอมรับเงื่อนไขของตัวเกมปกติแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ทำการกดเข้าเกมได้ปกตินะครับผมโอเคหลังจากรู้วิธีการดาวน์โหลดก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวมาดูก่อนก็อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะมันรวมจากทุกเซิร์ฟของเวอร์ชันนี้นะก็ตอนนี้มีอยู่3คนนะที่เป็นมหาเทพของทางเวอร์ชันนี้ก็มี3คนตอนนี้เป็นทางนี้อันนี้ไม่เห็นตัวละครแต่ว่าสุ่มไป 6,400 ครั้งอันนี้ 5,900 ครั้งก็4ดาวลุ้งแล้วก็อาวุธ40แล้วก็อาวุธนี่โอ้โหถือว่าใส่จัดหนักอยู่นะอันนี้เป็นมังกรอันนี้เป็นตายเกิดอันนี้เป็นล้างซีคอมโบแล้วก็สปีดนะแล้วก็เป็นทางด้านของอันเนี้ยไอ้2เนี่ยผมจำได้ว่าโดนอะไรเบาลงสักอย่างแต่ว่ามันเป็นการลดดาเมจทั้งคู่นะประมาณเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นมันน่าจะมีอันที่เหมือนเป็นโดนคอมโบหรืออะไรสักอย่างเบาลงด้วยมันเอาเป็นว่าเนี่ยมันคือการลดดาเมจทั้งคู่เลยประมาณนี้แล้วก็อันนี้คือก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นเบสิกอยู่แล้วเป็นคอมโบกับสปีดส่วนอื่นก็มีประมาณนี้อันนี้คือสำหรับของคนแรกแล้วก็อันนี้ใส่เป็นทางด้านของเหรียญไว้เพิ่มดาเมจให้กับทีมประมาณนี้อันนี้คือของคนแรกนะแล้วก็มาดูคนนี้อีกทีหนึ่งอันนี้ไม่โชว์ตัวคือสุ่มไปแล้วแบบเนี้ยมันตันอยู่แล้วแหละคือตันอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็เหมือนเก็บไว้ก่อนกักไว้ถ้าแบบโชว์หมดเวลาตีมันก็จะค่อนข้างลำบากวันนี้ก็เอาจริงเดี๋ยวผมสุ่มเวลากิจกรรมเนี่ยยังเหลืออยู่นะแล้วก็มันเพิ่งเข้าแรกผมมีอยู่1,300กว่าแล้วก็เดี๋ยวเติมเพิ่มไปอีกเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันก็ค่อนข้างจำเป็นแล้วก็ว่าจะเอาอย่างต่ำเนี่ยก็อย่างต่ำที่ควรมีก่อนนะเท่าที่ผมคิดนะก็เป็น3ดาวลุ้งเพราะว่าถ้า3ดาวลุ้งสกิลน่าจะตันนะถ้าจำไม่ผิด3ดาวลุ้งสกิลตันก็ถ้า3ดาวลุ้งสกิลมันจะตันหมดเลยแล้วก็ถ้าใครที่งบเหลือนะหลังจาก3ดาวลุ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยแนะนำให้ทำเป็นทางด้านของอาวุธเนี่ยให้40ก่อนเพราะว่า3ไป4ดาวมันได้แค่สเตตเพิ่มขึ้นแค่นั้นสกิลเนี่ยมันตันหมดแล้วตันตั้งแต่3ดาวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่เหลือเนี่ยเอามาทำอาวุธดีกว่าอาวุธเนี่ยต้องใช้ตัวละครประมาณ11ตัว1 3 1 2 3 5มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ1 2เป็น3 6ประมาณ1 2 3 5สำหรับ4ขั้นนะประมาณนั้นก็เฉพาะอาวุธเนี่ยต้องใช้ตัวละครทั้งหมดประมาณ11อันถึงจะอัพตันได้แล้วก็ขวดแดงอีกค่อนข้างเยอะอยู่นะส่วนตัวเนี่ยก็มีแค่อุซุเอะที่ตันส่วนตัวอื่นก็ยังแทบไม่ได้อัพมีเกียวเมอีกตัวหนึ่งที่อัพมา29แล้วประมาณนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันมาเดี๋ยวมาดูหน้าของสกิลตัวละครชิโนบุคร่าวๆก่อนนะอาจจะลงรายละเอียดได้ไม่หมดขนาดนั้นนะนี่โอเคมาทางด้านของสกิลที่1นะทำการโจมตีใส่ศัตรูที่พลังโจมตีสูงที่สุดต่อเนื่อง3ครั้งแต่ละครั้งเนี่ยสร้างความเสียหาย 240% ของพลังโจมตีเท่ากับว่า3ครั้งเนี่ยก็จะโดนประมาณ720ป่ะน่าจะประมาณ 720% ประมาณนี้แล้วก็ติดสถานะสัญลักษณ์แห่งการล่มสลายให้กับเป้าหมาย
หากเป้าหมายเนี่ยติดสถานะโดดเดี่ยวจะทำให้สกิลเนี่ยได้ผลเพิ่มขึ้นอีกนะก็คือสร้างสถานะเงียบไม่สามารถใช้สกิลได้ก็คือเป็นการใบ้ใส่คู่ต่อสู้แต่ว่าไอสถานะโดดเดี่ยวเนี่ยก็น่าจะอยู่สกิลอื่นๆอีกประมาณนี้อ่ะแล้วก็สร้างความเสียหายจริงเท่ากับ 20% ของ HP สูงสุดของเป้าหมายไม่เกิน 300% ของพลังโจมตีตัวละครนี้หลังจากใช้สกิลนี้จะให้เพื่อนร่วมทีมที่มี HP ต่ำที่สุด1คนเนี่ยได้รับทางด้านของบัฟเคลือบหมอกและรักษาเพื่อนร่วมทีม1คนที่ HP ต่ำที่สุดเป็นจำนวน 200% โอเคเท่ากับว่าสกิลย่อยเนี่ยเป็นการทำดาเมจด้วยทำ CC ด้วยแล้วก็เป็นการฮิลเพื่อนในตัวด้วยซึ่งค่อนข้างดีแล้วก็คูลดาวน์2เทิร์นเท่ากับว่าตีได้ทุก2เทิร์นเหมือนฮิลเพื่อนได้ทุก2เทิร์นอะประมาณนี้อาจจะฮิลได้แค่ทีละตัวแต่ว่าก็ทีหน่อยประมาณนี้เพราะตัวละครมันไม่ใช่ตัวละครซับจ๋าๆมันจะเป็นตัวละครเหมือนจะบอกซับจ๋าๆไม่ใช่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ตัวละครซับสายฮิลมันเป็นเหมือนตัวละครซับกึ่งดาเมจกึ่งดีบัฟอะไรทำนองเงี้ยมันจะไม่ใช่เหมือนตัวละครสายแบบซับฮิลจ๋าๆอะไรขนาดนั้นอ่ะมันจะไม่ใช่ทำนองนั้นอ่ะโอเคถัดไปในเรื่องของพาสซีฟนี่พาสซีฟเรนตีป่ะพาสซีฟก็คือเมื่อเริ่มเทิร์นเนี่ยจะมอบสถานะความฝันของผีเสื้อให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีอัตราหลบหลีกสูงที่สุดยกเว้นตัวเองเป็นเวลา1เทิร์นเมื่อผีเสื้อทำการโจมตีเนี่ยมีโอกาส 80% ที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมที่ได้รับผลผีเสื้อและผลผีเสื้อและตัวผีเสื้อเองจะได้รับ1ชั้นของกลายเป็นผีเสื้อไอผีเสื้อเองนี่น่าจะหมายถึงชิโนบุนะประมาณนี้แล้วก็เมื่อมีครบ3ชั้นเนี่ยเมื่อชิโนบุโจมตีเนี่ยจะเพิ่มอีก1ครั้งจากการจบการกระทำโดยโจมตีศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด3ครั้งแต่ละครั้งสร้างความเสียหาย 60% ของพลังโจมตีลบสถานะบัฟทั้งหมดของเป้าหมายและเคลียร์ช่องบัฟของเป้าหมายทั้งหมดโอ้ถือว่าดีนะเป็นการตีแล้วก็ลบบัฟของคู่ต่อสู้ด้วยอันนี้ถือว่าดีไม่แปลกใจหรอกนะที่มันเป็นตัวเมตานะนี่อ่ะแล้วก็เมื่อเริ่มเทิร์นของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยที่มีบัฟอยู่เนี่ยจะลบชั้นบัฟทั้งหมดและแปลงแต่ละชั้นเป็น 30% ของค่าขีดจำกัดหากแปลงครบ3ชั้นจะได้รับทางด้านของตื่นจากฝันแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ด้านขวาเอฟเฟกต์อันบนอันนี้ก็คือเพิ่มพลังโจมตี 20% หลังจากการกระทำมีโอกาส 50% ที่จะทำให้สถานะ1ชั้นอยู่ได้1เทิร์นไม่สามารถถูกลบล้างได้โอ้ประมาณนี้อ่ะแล้วก็เอฟเฟกต์อันที่2เนี่ยเป็นการเพิ่มสปีด 10% ต่อเนื่องต่อชั้นสูงสุดได้3สแต็กก็เพิ่มสปีดได้ 30% อ่ะแล้วก็เอฟเฟกต์ล่างสุดเนี่ยเพิ่มพลังโจมตี 40% อยู่ได้2เทิร์นนั่นเองประมาณนี้อ่ะแล้วก็ทางด้านของอันติเนี่ยโจมตีทั้งหมด7ครั้งการโจมตี6ครั้งแรกเนี่ยจะสุ่มโจมตีศัตรู1คนต่อ1ครั้งโดยแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 60% ของพลังโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยจะโจมตีลงพื้นส่งผลกับศัตรูทุกตัวสร้างความเสียหายเท่ากับ 120% ของพลังโจมตีเท่ากับว่า60คูณ6360บวกกับอันนี้อีก120ก็ไม่แรงนะผมคิดว่าดาเมจมันดูมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะอ่ะแล้วก็ความสามารถเพิ่มเติมตลอดการต่อสู้เนี่ยทุกครั้งที่ใช้สกิลนี้จะมีเพื่อนร่วมทีม1คนตายเดี๋ยวนะทุกครั้งที่ใช้สกิลนี้ทุกครั้งที่ใช้สกิลนี้หรือมีเพื่อนร่วมทีม1คนตายจะเพิ่มจำนวนครั้งพิเศษให้กับสกิลนี้สะสมได้สูงสุดคือ7ครั้งแต่ละครั้งพิเศษเนี่ยสร้างความเสียหายจริงใส่ศัตรูแบบสุ่ม1คนเท่ากับ 100% ของพลังโจมตีและฟื้นฟู HP ร่วมทีม1คนในจำนวนเท่ากันมีบัฟเสริมตรงนี้อีกถึงว่าล่ะถ้าเป็นแค่อันบนเฉยๆผมคิดว่ามันค่อนข้างเบานะแต่ว่าถ้ามีอันเสริมมาข้างล่างเนี่ยมันก็ค่อนข้างแรงอยู่นะเพราะว่าเพิ่มดาเมจได้อันนี้มัน7ชั้นใช่ไหมแล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยสร้างดาเมจ100เท่ากับตีได้ประมาณ700นะน่าจะประมาณนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดหน้านี้อ่ะแล้วก็สถานะด้านขวาเดี๋ยวนะสถานะด้านขวามันบอกว่าเมื่อใช้สกิลจะทำการมอบสถานะโดดเดี่ยวให้กับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดโอเคสถานะเดี๋ยวนะเขาบอกว่าจะทำการเมื่อใช้สกิลนี้จะทำการมอบสถานะโดดเดี่ยวให้กับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดโอเคสถานะโดดเดี่ยวเนี่ยถูกทำเครื่องหมายไม่สามารถรับเกราะป้องกันได้อยู่ได้นาน2 เดือนทำให้ศัตรูเนี่ยไม่ได้รับเกราะป้องกันไม่ได้รับโล่หรืออะไรประมาณนั้นเป็นการเหมือนตัดโล่คู่ต่อสู้ทิ้งประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคไม่แย่แล้วก็พาสซีฟสุดท้ายอันนี้ค่อนข้างยาวมากๆยาวแบบเหมือนเอา2-3สกิลมารวมกันประมาณนี้สกิลหลักๆก็คือชินุบุเนี่ยจะมีโอกาส 80% ที่จะทำการมอบสถานะพิษดอกวิกตอเรีย
วิสเทเรียน่าจะเหมือนดอกหิ้งกลางสีเงินหรืออะไรประมาณนั่นแหละให้กับศัตรูที่โจมตีต่อเป้าหมายโดยมีผล1 เทิร์นหากเป้าหมายที่ได้รับสถานะพิษนี้ถูกชินุบุโจมตีอีกครั้งจะทำให้พิษนั้นรุนแรงขึ้นและเปลี่ยนระดับเวอร์ชันที่แรงขึ้นจาก1เป็น2เป็น3ประมาณนี้มันจะมีระดับให้ก็คือพิษเนี่ยมีทั้งหมด5ระดับ1เนี่ยโดนความเสียหายจริง 10% ของโจมตีระดับ2เนี่ยโดน80ระดับ3 160 240แล้วก็320ตามลำดับประมาณนี้เท่ากับว่าค่อนข้างแรงอยู่นะพิษของชินุบุเนี่ยนี่อ่ะก็ไม่แปลกใจหรอกแล้วก็เมื่อได้รับพิษครบ5ชั้นเนี่ยการโจมตีของชินุบุเนี่ยจะสร้างความเสียหายจริงเพิ่มเติมเท่ากับ 20% ของ HP สูงสุดของเป้าหมายนี่ตีตาม Max HP อันนี้ถือว่าดีมากแล้วก็สูงสุดไม่เกิน 500% โอเคต่อจากนี้จะทำการรีเซ็ตเวลาของพิษดอกวิทเรียทั้งหมดโอเคแปลว่าถ้าครบ5สแต็กปุ๊บก็จะรีเซ็ตสกิลพิษใหม่ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ทุกครั้งที่ได้รับทางด้านของสถานะกลายเป็นผีเสื้อ1ชั้นเนี่ยชินุบุจะได้รับ 20% ของค่าขีดจำกัดพิเศษเพิ่มขึ้นประมาณนี้แล้วก็เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงครบ5ชั้นผีเสื้อชินุบุเนี่ยจะสามารถลบสถานะควบคุมทั้งหมดของตัวเองเมื่อเริ่มเทิร์นฟื้นฟู HP 100% ของค่าพลังชีวิตสูงสุดโอเคแล้วก็เมื่อชินุบุตายเนี่ยจะโจมตีศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดสร้างความเสียหาย 20% ของพลังของ HP สูงสุดติดสถานะพิษระดับ5ให้กับเป้าหมายพิษนี้จะไม่สามารถถูกลบได้และอยู่จนจบการต่อสู้ถือว่าดีอยู่นะอันนี้คือเป็นพิษถาวรโดนดาเมจแรงๆไปอยู่นะประมาณนี้แล้วก็มันจะมีทางด้านของคำอธิบายดีบัฟมันน่าจะเป็นอันอื่นแล้วนะน่าจะเป็นอันข้างล่างประมาณนี้ลายผีเสื้อมันจะมีบัฟอันนี้มั่งลายผีเสื้อไม่แน่ใจว่ามันเป็นอันไหนนะมันน่าจะเป็นอันเนี้ยลายผีเสื้อน่าจะเป็นบัฟอันนี้นะก็คือเพิ่มคิดข้อ 10% แล้วก็หลบหลีกอีก 10% โอเคประมาณนี้แล้วก็บัฟโลกที่มองโลกโปร่งแสงโลกโปร่งใสการโจมตีของชินุบุเนี่ยจะทำการเจาะเกาะและลดความป้องกันของเป้าหมาย 10% เมื่อเริ่มเทิร์นที่10จะได้รับทางด้านของบัฟมองทะลุทุกเทิร์นเมื่อโจมตีเป้าหมายที่มีดีบัฟจะลดความเสียหายจริงเดี๋ยวนะเมื่อโจมตีเป้าหมายจะลดความเสียหายจริงที่เป้าหมายได้รับลง 30% โจมตีทะลุได้ไหมถ้ามีการต้านทานบางส่วนอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันคือเอาเป็นว่ามันก็เป็นทั้งดาเมจแล้วก็เป็นมีบัฟในตัวเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะแล้วก็แบบค่อนข้างเยอะเพิ่มควรนะนี่ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนี่เยอะเกินไปแล้วนี่โอเคก็โดยรวมนะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งใช้คำว่าค่อนข้างเก่งนะแล้วก็เป็นตัวละครเมตาเทียสูงสุดของตอนเนี้ยของเวอร์ชันเราเพราะว่าเวอร์ชันเราเนี่ยมันจะมีซัพพอร์ตที่ใช้กันยาวๆเนี่ยมีชิโนบุเนซึโกะแล้วก็มิซึริแล้วก็มีทางด้านของธรรมยุด้วยประมาณนี้ให้4ตัวแล้วกันแล้วก็นาคิเมะเนี่ยมันเป็นเหมือนซับป่วนมากกว่ามันจะไม่ค่อยอวยทีมเท่าไหร่ก็หลักๆเนี่ยใช้4ตัวแล้วก็4ตัวเนี่ยก็แบ่งไป3ทีมแล้วกันก็เฉลี่ยเอาว่าเอาตัวไหนไว้กับทีมไหนมาเดี๋ยวผมจะให้ดูอันดับท็อปว่าใช้ทีมไหนอันเนี้ยอันดับ1ของเซิร์ฟผมน่าจะอันดับ1ของเกมด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพลังอยู่ที่60 ล้านนะ60 ล้านฟังไม่ผิดเกมเพิ่งเปิดมาประมาณ2เดือนได้มั้งพลัง60 ล้านพลังแม่งเทียบเท่ากับเซิร์ฟ global หรือเซิร์ฟจีนอื่นที่เปิดแบบเป็นปี2 ปีจริงๆนะประมาณนั้นเนี่ยกว่าจะได้พลังแบบระดับเนี้ยแต่นี่คือ2เดือนพลัง60 ล้านเวอร์มากอันนี้ก็ตัวแรกที่เขาใช้นะเป็นทางด้านของอุซุยอสูรเดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆก็เป็นทางด้านของสปีดคอมโบแล้วก็เป็นเลือดน้อยตีแรงล้างCCเมื่อตีคีไล่โจมตีแล้วก็เป็นคีดาเมจแล้วนี่ใส่เป็นเสืออาวุธ40อันนี้ใส่เป็นธนูทุกอย่างก็นี่ประมาณนี้มาถัดไปเป็นทางด้านของเกียวเมอันนี้ใส่เป็นอันนี้น่าจะเป็นสร้างโล่ให้กับทีมนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็อันนี้เป็นโจมตีแล้วก็มีโอกาสลดสปีดคู่ต่อสู้แล้วก็อันนี้ใส่เป็นคอมโบแล้วก็โจมตีแล้วมีโอกาสล้างบัฟคู่ต่อสู้อันนี้ใส่เป็นสะท้อนดาเมจแล้วก็สปีดอันนี้ใส่เป็นหมูเมื่อโดนโจมตีเนี่ยมีโอกาสฮิลเลือดประมาณนี้อันนี้อาวุธ40อันนี้ถ้าจำไม่ผิดสร้างโล่ให้ตัวเองปะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณนั้นถัดไปเป็นหน้าของชิโนบุอันนี้คือเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะก็อันนี้ใส่เป็นลดดาเมจ2อันนี้ใส่เป็นคอมโบกับสปีดอันนี้ใส่เป็นตายเกิดถ้าจำไม่ผิดนะแต่ละเทิร์นเนี่ยจะมีโอกาส 33% นะตายเกิดแล้วก็เลือดเด้งมา 30% มั้งประมาณเนี้ยอันนี้เป็นล้างCCอันนี้ใส่เป็นมังกรอาวุธ40อันนี้เป็นเหรียญเพิ่มดาเมจให้กับทีมประมาณนี้น่าจะจำไม่ได้ว่ามันกี่สแต็ก3-5 สแต็กปะ
4น่าเป็น 4%เดี๋ยวนะ4หรือ 6%เนี่ยแหละ5สแต็กประมาณเนี้ยเอาเป็นว่ามันเพิ่มพลังโจมตีประมาณไม่น่าจะเกิน 20%หรืออาจจะประมาณ 20%ประมาณนั้นให้กับเพื่อนร่วมทีมนะแต่ว่ามันจะมีจำกัดอยู่ว่าเพิ่มได้กี่เทิร์นอะไรประมาณนี้อ่ะถัดไปเป็นหน้าของซานิมิอันนี้ใส่เป็นหน้าของล้างซีจ่อเกาะเมื่อตีติดคีได้โจมตีแล้วก็เป็นคีดาเมจแล้วก็เป็นคอมโบกับโดนดาเมจเบาลงประมาณนี้อันนี้ใส่เป็นมังกรอาวุธ40ใส่เป็นหน้าไม้ก่อนโจมตีเนี่ยจะทำการเจาะเกาะ 20% ประมาณนี้แล้วก็มิสซิลิอันนี้ใส่เป็นคอมโบแล้วก็ตายเกิดโอเคคอมโบตายเกิดสะท้อนดาเมจล้างโดนดาเมจเบาลง2อันประมาณนี้อันนี้ใส่เป็นมังกรอันนี้อาวุธ40แล้วก็อันนี้น่าจะสร้างโลให้กับทั้งทีมนะประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือของท็อปเซิร์ฟที่เขาใช้กันเดี๋ยวเขาดูก่อนนะผมไม่แน่ใจว่านั้นเป็นทีมโชว์หรือว่ามันเป็นทีมจริงนะขอดูก่อนโป้ใกล้เคียงอันนี้ตอนแรกมันไม่มีใครวะตอนแรกไม่มีชินุบุตอนแรกไม่มีเนสโกะใช่ไหมของโชว์เมื่อกี้ไม่มีเนสโกะแต่ว่าอันนี้มีเนสโกะผมคิดว่าโอ้แต่ว่าเล่นเป็นซับ3เลยเหรอเอาจริงซับ3มันก็โอเคแหละเพราะว่าตัวละครดาเมจเนี่ยยังไงมันก็เป็นอุซุยตัวเดียวอยู่แล้วเดี๋ยวลองเทสดูนะอันนี้คือของอารีนานะอารีนากับเซตทีมเมื่อกี้เขาเซตต่างกันเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเป็นไงอันนี้พลังอยู่ที่59 ล้านเขายังไม่ได้เอาซาลิมิเข้านะขอปิดบัฟโอเคเปิดมาสตันก่อนผมคิดว่าไม่น่าจะกี่เทิร์นก็น่าจะตายละโอ้โหปาดดอกแรกตาย1เคอาร์ตีโอ้ผมคิดว่าถ้าให้นับจริงๆนะผมว่าทีมที่เขาโชว์60 ล้านน่าจะโอเคกว่าคืออันเนี้ยมันซับพอร์ตเยอะเกินไปมันซับ3ตัวถึงมิสซิลิกับชิโนบุเนี่ยเขาจะใส่เป็นแบบเหมือนของดาเมจนิดหน่อยประมาณนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวละครดาเมจจ๋าๆผมคิดว่าซานิมิเนี่ยเอามาแทนนิสโกะผมว่าน่าจะโอเคก็คือเล่นเป็นซับ2ดาเมจ2แล้วก็แทง1ประมาณนี้ส่วนแทงเนี่ยถ้าให้เอาสุดจริงๆผมคิดว่าเกียวเมน่าจะดีกว่าคือแต่ว่าต้องอาวุธ40ก่อนนะถ้าเกียวเมยังไม่40ผมคิดว่าเอาเรโงคุดีกว่าแต่ถ้าเกียวเม40เอาเกียวเมดีกว่าแล้วก็ทีมเนี่ยเล่นเป็นเหมือนของเขาเนี่ยน่าจะโอเคสุดละเพราะว่าระดับเนี่ยมันระดับพลัง60 ล้านมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคือเขาต้องคำนวณเขาต้องคิดอะไรทุกอย่างไว้หมดแล้วแหละหรือไม่ก็ผมคิดว่าเขาก็อาจจะเล่นหลายเซิร์ฟนะแบบเอาความรู้จากเซิร์ฟอื่นๆมาเล่นเพราะว่าระดับเนี่ยเติมระดับเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเติม 3-4 แสนนะผมว่ามีนะเพราะว่าจากที่ดูถ้าผมจำไม่ผิดนะคนเนี้ยอันดับ1ของเซิร์ฟผมเนี่ยเพราะผมอยู่เซิร์ฟนี้ตลอดนะอันดับ1เนี่ยคือคนนี้ที่เราตีอยู่เนี่ยมัน V15 ตั้งแต่ช่วงแรกๆคือตั้งแต่ UR มาแรกๆมั้งผมคิดว่าตั้งแต่ตัวละคร UR เพิ่งมาแรกๆผมก็เห็นเขา V15 แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่า V15 เนี่ยมันก็เติมหลักแสนอยู่นะเฉพาะ V1 ถึง15มันเติมหลักแสนอยู่แล้วก็ตั้งแต่ช่วงนั้นตั้งแต่ UR มาแรกๆจนมาถึงแบบปัจจุบันเนี่ย UR มันเข้ามาเป็น10ตัวแล้วเนี่ยแล้วเราเห็นเขาเนี่ยเติมสุ่มเนี่ยแทบจะอันดับต้นๆตลอดก็คือมี4 ดาวแทบจะทุกตัวผมคิดว่าต่ำๆเนี่ยน่าจะ 3-4 แสนอยู่นะผมคิดว่าต่ำๆเขาน่าจะเติมประมาณ 3-4 แสนอยู่ก็ถือว่าเป็นตัวตึงแต่ให้ดูก่อนว่าอยากให้ดูจากตรงนี้ก่อนนี่เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีอยู่4 คนใช่ไหมตึงมีอันเนี้ยอยู่เซิร์ฟผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟผมหรือเปล่าแล้วก็คนนี้เซิร์ฟผมนี่แล้วก็คนนี้ก็น่าจะเซิร์ฟผมคือในเซิร์ฟผมมันมีอยู่3 คนนี้มีนี่เห็นเคอร์เซอร์เมาส์อยู่เนาะนี่คนเนี้ย1 คนแล้วก็คนแชมป์แล้วก็เป็นรูปอุซุย3 คนคือมันอยู่เซิร์ฟผมหมดเลยให้ดูก่อนนี่เห็นไหมเป็น3 คนตัวตึงคือ3 ใน 4คนที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟเนี่ยในเวอร์ชันเนี่ยคือมันอยู่เซิร์ฟนี้หมดเลยคือเมื่อกี้พูดถึงไหนนะ
เรื่องย้ายเซิร์ฟใช่ไหมมีคนถามมาว่าทำไมถึงไม่ย้ายเซิร์ฟไปเล่นเซิร์ฟอื่นเซิร์ฟอื่นที่แบบว่าไม่ได้เจอกับพวกตัวตึงนี้บอกก่อนว่าย้ายไม่ย้ายเนี่ยมันไม่ต่างกันนะเพราะว่ากิจกรรมพวกทัวร์นาเมนต์หรือว่าซีรีส์ดูเอลเนี่ยมันเป็นกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์คือเราเล่นเซิร์ฟไหนเนี่ยของเวอร์ชันลด 99% เนี่ยยังไงมันก็ต้องมาเจอกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเวลาไปเล่นเซิร์ฟใหม่แล้วก็อีกอย่างคือของรางวัลของพวกอารีนาหรืออะไรที่มันเป็นของกิจกรรมที่เฉพาะเซิร์ฟอะมันก็ไม่ได้แบบดีเด่นขนาดนั้นเพราะว่าผมก็เติมระดับหนึ่งคือถ้าพวกเพชรพวกอะไรอะมันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วอย่างเนี้ยเพชรจากที่เห็นเนี่ยมีอยู่4.8 ล้านนะมันไม่ได้มีปัญหาเนี่ยเราสามารถกดแบบซื้อทุกอย่างได้นะแต่ว่ามันก็จะจำกัดคือพอมาเล่นเวอร์ชันเนี่ยผมถึงรู้นะว่ามันจำกัดการประมูลต่อวันหนึ่งเนี่ยมันได้แค่ 40,000 เพชรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราแบบกดซื้อทันทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่ามันอยู่ที่กิลด้วยว่าถ้าสมมติกิลเราเนี่ยคนไม่ได้เล่นเยอะเนี่ยเราก็กดแค่ประมูลอย่างละอันไว้อย่างเงี้ยหรือว่ารอประมูลตอนช่วงท้ายๆก็ได้ประมาณนี้อันนี้คือความคิดผมนะก็คือถ้าให้ไปเล่นเซิร์ฟใหม่อ่ะคือทิ้งเซิร์ฟเนี่ยเราไปเล่นเซิร์ฟใหม่อ่ะเราก็ด้วยทุนที่เรามีอ่ะผมก็ไม่ได้อยากเติมแบบหลายรอบขนาดนั้นเงินไม่ได้มีขนาดนั้นแล้วก็เงินก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนี่อ่ะก็เลยคิดว่าเราก็เล่นเซิร์ฟนี้ไปมันก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกอีกอย่างคืออันเนี้ยคือมันรวมเซิร์ฟแล้วนะรอบนึงใครที่ยังไม่รู้นะเนี่ยอันเนี้ยมันน่าจะรวมประมาณ5เซิร์ฟแรกแล้วประมาณนี้เซิร์ฟอื่นเนี่ยก็น่าจะรวมประมาณกันเนี่ยถ้ามีสัญลักษณ์นี่อยู่อ่ะเนี่ยเท่ากับว่าเซิร์ฟคุณรวมแล้วแต่ว่าเลขเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เขียนแบบเป็นเลขอะไรเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นระบบพิเศษเห็นมีคนคอมเมนต์บอกมาตั้งแต่ตอนที่มันเข้ามาแรกๆนะก็คือคนที่มีโปรไฟล์ที่เป็นมังกรอย่างเงี้ยคือมันคือโปรไฟล์ที่ได้จากกิจกรรมเติมเงินพิเศษซึ่งเห็นเขาบอกว่าใครที่มีโปรไฟล์เนี่ยมันสามารถตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์ตั้งชื่อเซิร์ฟได้ว่าเซิร์ฟที่เราเล่นอยู่เนี่ยเราจะเอาเซิร์ฟอะไรซึ่งอันเนี้ยมันได้แค่1คนต่อเห็นเขาว่าได้แค่1คนต่อเซิร์ฟประมาณนี้ก็เลยแบบว่าอ่ะเล่นเซิร์ฟไหนมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบขนาดนั้นนะแล้วก็ถ้าไปเล่นเซิร์ฟใหม่มันต้องเสียเวลาเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินในการแบบเติมอะไรใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะก็เอาเล่นแค่ตามนี้ไปเอาแค่ตามที่เราไหวนะต่อให้เราอยู่อันดับประมาณอันดับ4อ่ะแต่ว่าเราก็ชิวๆไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ากิลเนี่ยก็แยกกันทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าอันดับท็อปเนี่ยใครที่ไปอยู่กิลเนี่ยส่วนมากมันจะต่างกันอยู่แล้วกิลผมเคยเข้าไปอยู่กิลท็อปอย่างเงี้ยถ้าเราไปประมูลแย่งของท็อปเซิร์ฟอ่ะเขาเตะออกเพราะเขาบอกว่าเขารับคนเข้ากิลได้แต่ว่าห้ามประมูลแข่งกับเขาเหมือนเขาก็แข่งกันของเขาอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่เซิร์ฟแบบของต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีประมาณนั้นด้วยถ้าคุณโดนเตะออกอ่ะอาจจะเพราะว่าคุณไปประมูลแย่งของท็อปเซิร์ฟเขาประมาณนี้เพราะว่าเขาก็ต้องการของเหมือนกันอ่ะมันก็นั่นแหละประมาณเนี้ยมันแล้วแต่คนแล้วกันหน้านี้ส่วนใครที่เล่นอยู่เซิร์ฟโซนประมาณเนี้ยใน5เซิร์ฟผมจำไม่ได้ว่าผมอยู่เซิร์ฟ1หรือเซิร์ฟอะไรสักอย่างนะคือตอนเนี้ยผมก็อยู่แค่กิลเนี่ยมีแค่เนี้ยมีอยู่3คนไอคนนี้มาจากไหนมาจากตอนไหนวะไม่แน่ใจเหมือนกันปกติอยู่กันแค่2คนประมาณนี้อ่ะโอเคสรุปให้สำหรับทางด้านของวันนี้นะชิโนบุนะถามว่าคุ้มแก่การปั้นคุ้มแก่การเสียเงินไหมบอกก่อนว่าคุ้มเพราะว่ามันเป็นตัวละครซับพอร์ตแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างนานเป็นเหมือนซับกึ่งดาเมจอะแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างนานอย่างที่บอกไปว่าตัวละครซับกับแทงอะนานๆมาทีนึงแล้วก็อยู่ได้เมตาค่อนข้างยาวเพราะส่วนมากเนี่ยตัวละครดาเมจอะมันจะมาค่อนข้างถี่แล้วก็ตัวไหนที่ไม่ได้จริงอะตัวละครดาเมจมันจะตกเมตาค่อนข้างไวมากบางทีเนี่ยมาตัวนี้ปุ๊บพอตัวหน้ามาแม่งเหมือนโดนแก้ทางกันอ่ะมันจะเป็นประมาณนั้นอ่ะไม่ใช่ว่าเกมนี้เกมเดียวหลายๆเกมมันก็จะมีประมาณนี้อยู่แล้วนี้อ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถ่ายไปได้ส่วนข้างล่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจด้านขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม